ในเรื่องของยาเสพติดถ้าในประเทศไทยเนี่ยในมุมมองผมนะครับผมมองว่ายาเสพติดมันเป็นเหมือนเครื่องมืออันนึงของนักการเมืองนะครับที่เอามาใช้เป็นแคมเปญเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการหาเสียงเพราะนั้นเวลาที่มักงานเมืองพรรคไหนมีนโยบายอะไรที่มาจัดการกับยาเสพติดอันนี้ยังถือว่าเป็นนโยบายที่คนค่อนข้างจะซื้อจะยอมรับแต่ว่าอันหนึ่งที่นักการเมืองไม่ค่อยได้ทบทวนไม่ได้มองเห็นก็คือว่ารูปแบบการจัดการที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะต้องทบทวนเนาะเพราะว่าเราใช้มาตรการเฉพาะดีมานด์กับซัพพลายเนี่ยการจัดการปัญหายาเสพติด70กว่าปีของประเทศไทยไม่ได้ลดลงตรงกันข้ามกับเพิ่มขึ้นเพราะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องทบทวนแล้วก็หาทางเลือกที่มันเหมาะสมเพราะถึงยังไงเนี่ยผู้ใช้ยาก็ยังเป็นคนไทยอยู่เพราะนั้นยังไงรัฐบาลก็จะต้องดูแลคนเหล่านี้ว่ากฎหมายและนโยบายยาเสพติดของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกับประเทศอื่นๆทั่วโลกที่ผ่านมาที่เน้นเรื่องการปราบปรามและทำให้ยาเสพติดเนี่ยมันหมดไปจากสังคมไทยหรือหมดไปจากประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงงั้นนโยบายยาเสพติดประเทศไทยที่ผ่านมาเน้นเรื่องการปราบปรามอย่างรุนแรงเน้นเรื่องการบังคับบำบัดผู้ใช้ยาหรือผู้เสพยานี่คือเป็นแนวนโยบายตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลกี่รัฐบาลแนวนโยบายของประเทศไทยก็มุ่งเพื่อที่จะไปทำให้ประเทศไทยเนี่ยปลอดจากยาเสพติดซึ่งเป็นไปไม่ได้ผมทำงานกับผู้ใช้ยามาอย่างน้อยเนี่ย10 ปีแล้วก็การทำงานกับผู้ใช้ยาที่ได้ลงไปใช้ชีวิตไปคลุกอยู่ผู้ใช้ยาเนี่ยทำให้เข้าใจปัญหาและสถานการณ์ที่แท้จริงกับผู้ใช้ยานั้นเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผมได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการทำงานกับเพื่อนผู้ใช้ยาเนี่ยแค่การจัดบริการอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอเรื่องนโยบายเรื่องกฎหมายที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีที่ทำให้เขาเข้าไม่ถึงบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆในปี 2546 เนี่ยในช่วงนั้นเป็นช่วงที่รัฐบาลมีสงครามยาเสพติดมีนโยบายสงครามยาเสพติดแล้วก็สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสตับอักเสบ C หรือว่า HIV เนี่ยในกลุ่มผู้ใช้ยาด้วยวิธีการฉีดเนี่ยในปี 46 นั้นค่อนข้างมีอัตราการติดเชื้อที่สูงตอนนี้นโยบายยาเสพติดของไทยก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับในเรื่องของการทำงานกับผู้ใช้ยาเนี่ยก็ยังมุ่งเน้นในเรื่องของการปราบปรามมุ่งเน้นในเรื่องของการบังคับบำบัดอยู่เพราะนั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ผู้ใช้ยาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีชีวิตที่มันวนเวียนอยู่กับการเข้าคุกแล้วก็ออกมาเข้าคุกแล้วก็ออกมาซึ่งจากการทำงานของโอโซนเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วรูปแบบการจัดการปัญหาที่ผ่านมาของรัฐบาลเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับโอโซนเราเองก็พยายามที่จะเอารูปแบบของการลดอันตรายคือพยายามที่จะมองเรื่องสุขภาพของคนมองชีวิตของคนเป็นหลักนะครับเข้ามาทำงานเป็นเอาท์รีชนะคะเอาสิแล้วก็ออกไปหนุนเสริมเพื่อนคือไปหาเพื่อนตามอย่างหยกทำอยู่เนี่ยของหยกเนี่ยอยู่ที่ดินแดงใช่ไหมคะก็เอาอุปกรณ์สะอาดไปให้เพื่อนที่ยังต้องใช้ยาอยู่เพื่อนที่รู้ตัวแล้วว่า positive ใช่ไหมคะเราก็พาเพื่อนเข้าระบบหรือว่าเพื่อนที่เข้าระบบแล้วเข้าระบบรับยาต้านก็พยายามคุยกับเขาว่าต้องกินยาสม่ำเสมอหรือว่าเจอเพื่อนรายใหม่ก็พยายามให้ความรู้ว่าอย่าไปใช้เข็มปะปนกับใครอันนี้คือรายใหม่ทุกครั้งที่เราออกไปเนี่ยมันมีทั้งเจอทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่จากที่ประสบการณ์ตัวอยู่เองนะแล้วก็ที่เห็นในเพื่อนๆถามคนที่เขาเลิกได้สิว่าเขาเลิกได้เพราะอะไรไม่มีใครหรอกที่เลิกได้เพราะว่าติดคุกเขาเลิกได้เพราะว่าเขาอยากเลิก
เขาอยากเลิกแล้วเขาก็พยายามทำให้ได้ คือในประสบการณ์ของเราการบังคับบำบัดในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นตั้งแต่การที่พยายามที่จะไปค้นหาใครคือเป็นผู้ใช้ยาโดยการบังคับตรวจฉี่การตั้งด่านเอาคนมาตรวจฉี่พอใครมีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยก็จะบังคับว่าเขาจะไปบำบัดหรือไม่ไปบำบัดถ้าไม่ไปบำบัดก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญามีโทษถึงจำคุกหรือมีโทษปรับนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณไม่ไปบำบัดด้วยความสมัครใจคุณก็จะต้องเข้าไปสู่เรือนจำ ไม่เชื่อว่าการบังคับจะช่วยทำให้คนหยุดใช้ยาได้นะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนที่ใช้ยามาก่อนนะครับแล้วก็มีความมั่นใจมีความเชื่อว่าคนเนี่ยถ้าเขาจะหยุดใช้ยามันต้องมาจากการตัดสินใจของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการบังคับไม่ได้ช่วยทำให้คนหยุดใช้ยาได้ในขณะเดียวกันการบังคับในมุมมองของผมในมุมมองของโอโซนเนี่ยเรามองว่ามันยิ่งทำให้ผู้ใช้ยาเนี่ยมีชีวิตที่มันซับซ้อนขึ้นเพราะว่าคนกำลังเอาคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายนำไปสู่ปัญหาเรื่องของการเลือกปฏิบัตินำไปสู่ปัญหาเรื่องของการตีตรานะครับแล้วก็ผู้ใช้ยาก็ถูกมองให้เป็นจำเลยของสังคมตลอดไปการรักษานั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาคุณต้องการการบำบัดรักษาคุณจะตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับแล้วก็ถ้าคุณจะเข้าสู่กระบวนการรักษาไม่ต้องผ่านกระบวนการตรวจคัดกรองโดยบุคลากรทางการแพทย์ว่าคุณมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาถ้าคุณมีปัญหาคุณควรจะต้องทำยังไงแล้วคุณมีทางเลือกอะไรได้บ้างคุณสามารถมีทางเลือกที่จะเลือกให้เหมาะกับสภาพปัญหาของตัวคุณเองแล้วถ้าคุณเลือกที่จะเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาเนี่ยคุณควรจะได้รับการดูแลเป็นหลักจากบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่บุคลากรจากผู้บังคับใช้กฎหมายงั้นการบังคับบำบัดไม่ใช่การรักษาการบังคับบำบัดเป็นการลงโทษเรือนจำก็จะไม่มีที่ขังคุกไม่มีที่ขังผู้ใช้ยานะเพราะว่าในตอนนี้ถ้าดูจากสถิติเนี่ยเพราะว่าเกือบ 70-80% ของคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยมีคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพราะนั้นคุกไม่ใช่บ้านของผู้ใช้ยาอันนี้ผมว่ารัฐบาลก็อาจจะต้องทบทวนว่าถ้าอย่างนั้นคุกไม่ใช่บ้านเนี่ยการที่จะเอาผู้ใช้ยาเข้าไปอยู่ในคุกคงไม่ใช่ทางเลือกที่ดีผมมองว่าถ้าประเทศไทยยังไม่ทำการปฏิรูปกฎหมายยาเสพติดในตอนนี้เนาะสิ่งหนึ่งที่จะปรากฏได้ชัดก็คือจะมีจำนวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแม้ว่ารัฐบาลจะใช้มาตรการสงครามหรือการบังคับบำบัดก็แล้วแต่เนี่ยอันที่สองคือจำนวนผู้ใช้ยาเพิ่มมากขึ้นแน่นอนอันที่สองเนี่ยปัญหาในเรื่องของการรังเกียจตีตาหรือว่าการอยู่ร่วมในสังคมระหว่างผู้ใช้ยากับคนทั่วไปเนี่ยก็จะยิ่งมีปัญหาทวีคูณมากขึ้นมันสะท้อนให้เห็นถึงที่ผ่านมามันมีการขับไล่ผู้ใช้ยาออกจากพื้นที่ออกจากชุมชนเพราะนั้นเนี่ยถ้ารัฐยังดำเนินการตามมาตรการตัวนี้อยู่เนี่ยรัฐเองก็จะต้องใช้งบประมาณที่เยอะมากขึ้นเพื่อมาจัดการกับคนในประเทศของตัวเองมากขึ้น